working on a lot more together. Today, we're going to discuss some of the hard issues. The Times of Israel AFP และ Al Jazeera รายงานว่ารัฐบาลสหรัฐออกมายืนยันเมื่อกลางดึกวันอังคารที่ 7 พฤษภาคมตามเวลาท้องถิ่นว่าสหรัฐได้มีคำสั่งให้ระงับการส่งอาวุธหนัก2ล็อตเป็นระเบิดจำนวน 1,800 ลูกน้ำหนักราว 900 กิโลกรัมและอีกล็อตเป็นระเบิด 1,700 ลูกน้ำหนักราว 230 กิโลกรัมให้กับอิสราเอลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจริงเพราะวิตกว่าระเบิดจะถูกนำไปใช้ในเมืองราฟาซึ่งมีประชากรหนาแน่นกว่า 1 ล้านคนการระงับส่งระเบิดให้กับอิสราเอลของสหรัฐถือเป็นครั้งแรกหลังจากที่ส่งมาสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ฮามาสโจมตีอิสราเอลวันที่ 7 ตุลาคมปีที่แล้วซึ่งการตัดสินใจของสหรัฐมีขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่สหรัฐส่งสัญญาณอนุมัติให้อิสราเอลเปิดปฏิบัติการภาคพื้นดินในราฟาโดยยืนยันว่าปฏิบัติการในราฟาของอิสราเอลมีขึ้นในวงจำกัดและเป็นไปอย่างชอบธรรมแต่สหรัฐจะเฝ้าจับตาและประเมินสถานการณ์ต่อไปทนี้จอห์นเคอร์บี้โฆษกสำนักงานความมั่นคงแห่งสหรัฐกล่าวว่าการยึดจุดผ่านแดนราฟาของอิสราเอลมีเป้าหมายเพื่อตัดเส้นทางการลักลอบนำเข้าอาวุธและเงินทุนของกลุ่มฮามาสเข้าสู่กาซาเนื่องจากฮามาสจะมาเก็บเงินรายได้ค่าธรรมเนียมการผ่านแดนที่ราฟาการยึดจุดผ่านแดนราฟาจึงเป็นการตัดเส้นทางการเงินขณะที่ AFP เผยคลิปทหารราบอิสราเอลขณะปฏิบัติการภาคพื้นดินในราฟาเพื่อสำรวจหาฐานปฏิบัติการของฮามาสหลังจากอิสราเอลทิ้งระเบิดโจมตีพื้นที่ตะวันออกและตอนกลางของราฟาจนพังราบเป็นหน้ากลองเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ UN ต้องนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลทางฝั่งตะวันตกของราฟาหลังจากโรงพยาบาลในพื้นที่ตะวันออกพังเสียหายและปิดให้บริการแล้วด้านเลขาธิการสหประชาชาติเรียกร้องให้อิสราเอลเร่งเปิดพรมแดนจุดอื่นแทนราฟาเพื่อเปิดเส้นทางนำสิ่งของบรรเทาทุกข์เข้าสู่กาซาอย่างเร่งด่วนรวมทั้งจุดผ่านแดนคาริบชาลอมทนี้คาดว่าอิสราเอลจะยอมเปิดจุดผ่านแดนที่นี่ในวันนี้ขณะที่ชาวปาเลสไตน์ที่อพยพจากราฟาตะวันออกจำนวนมากพากันไปตั้งเต็นท์หลบภัยที่ราฟาตะวันตกขณะที่บางส่วนอพยพไปยังเมืองเดียเอลบาลาทางตอนกลางของกาซาทำให้กลายเป็นพื้นที่แออัดผู้ลี้ภัยอยู่กันอย่างแน่นหนาขณะที่นางมาเรียซาคาโรวาโฆษกหญิงกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียออกมาแถลงข่าวเรียกร้องให้อิสราเอลปฏิบัติตามกฎหมายมนุษยธรรมสากลอย่างเคร่งครัดพร้อมกับเตือนว่าการบุกราฟาจะยิ่งสร้างความเสียหายให้กับกาซาหนักขึ้นไปอีกและว่าจนถึงขณะนี้รัสเซียก็ยังไม่เห็นเขาโครงแผนสันติภาพในกาซาหรือตะวันออกกลางของอิสราเอลเลยด้านนายพลลอยออสตินรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐกล่าวในการพิจารณาของคณะอนุกรรมการป้องกันการจัดสรรวุฒิสภาเกี่ยวกับการที่สหรัฐชะลอการส่งระเบิดหนักให้อิสราเอลว่าสหรัฐกำลังตรวจสอบการจะส่งความช่วยเหลือด้านความปลอดภัยในระยะสั้นในบริบทของเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในราฟาเราชัดเจนมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าอิสราเอลไม่ควรโจมตีราฟาครั้งใหญ่โดยไม่คำนึงถึงการปกป้องพลเรือนที่อยู่ในสมรภูมินั้นทนี้สหรัฐยังไม่ได้ตัดสินใจขั้นสุดท้ายเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับการขนส่งอาวุธดังกล่าวและการขนส่งระเบิดดังกล่าวก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจความช่วยเหลือทางทหารเพิ่มเติมที่เพิ่งผ่านสภาคองเกรสเมื่อเร็วๆนี้ด้วยขณะที่คณะกรรมาการกาชาติระหว่างประเทศเคยรายงานเอาไว้ในปี 2022 ว่าการใช้ระเบิดบริเวณกว้างในพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นมีแนวโน้มที่จะส่งผลกระทบและเป็นการละเมิดอย่างไม่เลือกปฏิบัติทีนี้ประเด็นที่เป็นที่ถกเถียงกันอย่างดุเดือดก็คือระเบิดเหล่านี้เป็นสิ่งถูกกฎหมายสำหรับอิสราเอลที่จะใช้ในฉนวนกาซาหรือไม่โดยในปัจจุบันกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศไม่ได้ห้ามการวางระเบิดทางอากาศในพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นอย่างชัดเจนแต่พลเรือนก็ไม่สามารถตกเป็นเป้าหมายได้และเป้าหมายทางทหารโดยเฉพาะจะต้องได้สัดส่วนกับการบาดเจ็บล้มตายหรือความเสียหายของพลเรือนที่อาจเกิดขึ้นได้ขณะที่อิสราเอลก็ยังคงยืนยันปฏิเสธการมุ่งเป้าไปที่พลเรือนชาวปาเลสไตน์พร้อมทั้งกล่าวเหมือนเดิมว่าผลประโยชน์ของตนเพียงอย่างเดียวคือการทำลายล้างกลุ่มฮามาสและใช้มาตรการป้องกันทั้งหมดเพื่อหลีกเลี่ยงการเสียชีวิตโดยไม่จำเป็นมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ